ทุกคนตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเห็นไหมก็คือคราวที่แล้วมาสุวรรณภูมิล่าสุดคือแบบมาส่งพี่ๆไปเรียนแต่วันนี้คือแบบคนหนาแน่นเวอร์พลุกพล่านเวอร์ไม่เหมือนกับตอนนั้นคือแบบคนน้อยตอนนี้คือกำลังรอเช็คอินอยู่ก็น่าจะไฟล์แบบคนเยอะเพราะตอนที่เฮียไฮอ่ะที่เราไปเยอรมันใช่ปะคือคนน้อยแล้วแบบโล่งมากแต่อันนี้คือเห็นไหมคนก็คือเต็มสุวรรณภูมินะคะเราเป็นประเทศอะไรบ้างครับรู้หรือเปล่าสวิตเซอร์แลนด์เลยสามออสเตรียเช็กเยอรมันถูกต้องเราไปที่นี่ก็ไป4ประเทศเลยนะคะทุกคน12วันไปดูกันว่า12วัน4ประเทศไปเที่ยวที่ไหนบ้างตอนนี้ก็คือกำลังเดินไปที่เกต C9 เนาะแล้วก็นี่คือบัตรดิงผ่านเราเราบินกับ Austrian Air บินแบบ10 ชั่วโมงบินจากสวนภูมิไปลงที่ซูริกค่ะแล้วก็ก่อนจะไปถึงซูริกเราก็มีการทรานสิตกันนิดหน่อยที่เวียนนาก็ทรานสิตแบบไม่มีเวลาให้นั่งพักเนาะเพราะว่าเรามีเวลาแค่แบบ40 นาทีก็วิ่งค่ะสูต้องวิ่งแน่ๆเลยค่ะสูไม่รู้ว่าเครื่องจะดีเลย์หรืออะไรหรือเปล่าตอนนี้ก็คือวิ่งแน่ๆเลยค่ะสูแล้วก็มีเหตุการณ์ก็คือกระเป๋าน่าจะไม่ทันคือเราไปไม่ทันกระเป๋าแน่ๆแล้วก็คิดว่ากระเป๋าน่าจะส่งตามไปทีหลังเอายังไงล่ะเกิดเสื้อผ้าตอนนี้คือไม่พร้อมเจอกับอากาศหนาวเวอร์แต่ว่าสู้ชีวิตมากค่ะทุกคนน่าจะต้องสู้กับอากาศหนาวโดยชุดแบบบางๆนี้แต่ก็ไม่เป็นไรสู้ค่ะเจอกันที่เวียนนากำลังจะขึ้นเครื่องแล้วนะคะคนคือตอนนี้บอดดิ้งไทม์ของเราคือตี 5:35แต่ว่าเรามาถึงเวียนนาตอนจะ6 โมงแล้วจ้าก็คือสายหมดวิ่งไม่เหลือเลยเราหิววิ่งไม่หยุดแล้วคนตรงนี้ก็คือมหาศาลมากต่อแถวรอทรานสิตเหมือนกันคือเต็มแบบไปไม่ได้จ้าตอนนี้คือกำลังรอทรานสิตเวียนนาไปซูริกแต่ว่าคือเราต้องรอสแตมป์บัตรเข้าประเทศสแตมป์เข้าประเทศเป็นแบบที่เราไม่รู้ทำไมแต่ว่ารอนานมากแล้วคือฉันจะตกเครื่องไหมเครื่องออก6 โมง 15แต่เมื่อกี้มีคนไทยเดินมาแล้วถามว่าแบบลงซูริกเหมือนกันใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะก็คงจะมีคนเจอชะกาตอนเดียวกันแหละขอให้ฉันขึ้นเครื่องทันนะคะตอนนี้ก็คือหน้าดำหน้าแดงยิ่งออกมาเนี่ยหน้าดำหน้าแดงใช่ดูทรงแล้วจะตกเครื่องค่ะทุกคนตอนนี้คือทรานสเฟอร์มาแล้วก็หมดเวลาใช่เขาบอกว่าให้ไปที่เกต F แล้วก็ไปถาม information center ว่าต้องทำยังไงเพราะว่าเครื่องบินน่าจะไปแล้วตกเครื่องว่ะสรุปเปลี่ยนไฟจ้า F8 คอนเทนต์ว่ะคอนเทนต์จริงอ่ะหนึ่งเลยเราจะเล่าให้ฟังมันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้คือรอบอดดิ้งไทม์อยู่เราอ่ะบินจากสุวรรณภูมิมาลงที่เวียนนาแล้วมันต้องทรานสิตจากเวียนนาไปซูริกแต่ทีเนี้ยสายการบินอ่ะจัดโปรแกรมมาให้เราก็คือมีเวลาทรานสิตแค่แบบประมาณครึ่งชั่วโมงถึง40 นาทีทุกคน
คนขอโทษทีนะคะพอดีว่าตรงนี้พูดผิดต้องขอโทษทางสายการบินด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ทางสายการบินที่เลือกแต่เป็นเราเองที่เลือก ไม่มีอะไรจะต้อยเองพูดผิดค่ะโอเคแล้วทีเนี้ยคือมันไม่ใช่สายการบินที่ผิดเนาะมันเป็นเราเองที่เราซื้อจากเอเจนต์หนึ่งที่มันจับคู่ไฟล์บินมาให้แล้วเราดันไปเลือกไฟล์บินที่มันติดกันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สายการบินไม่ผิดเลยเราพูดผิดเองขอโทษค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆที่ทางสายการบินน่ารักมากๆแล้วก็ช่วยเราเขาไม่ได้ทำผิดนะคะเขาช่วยเราก็คือเราไปใส่ร้ายเขาต้องขอโทษจริงๆคือไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเราได้รับข้อมูลมาผิดไม่มีอะไรจะต้อยแย้งต้องขอโทษก็คือในคลิปสายการบินไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะเราเองที่ผิดแต่เขาน่ารักมากๆที่ช่วยเราเนาะและทีเนี้ยไฟจากสวนภูมิมาลงที่เวียนนามันดีเลย์นิดหน่อยก็เลยทำให้ตอนเนี้ยไม่มีเวลาทรานสิตเลยคือแค่ลงเครื่องมาก็6 โมงแล้วแต่เวลา boarding time ของที่เวียนนาไปซูริกมันคือประมาณตี 5:35แล้วแกว่าเราจะทันไหมเราลงเครื่อง6 โมงแต่ว่า boarding time ตี 5:35ก็คือไม่ทันไงคะดิฉันตอนนี้ก็เลยเป็นการตกเครื่องครั้งแรกปังตั้งแต่เริ่มทริปเลยเขาเลยแก้ปัญหาให้เราโดยการให้เราไปลงที่แฟรงก์เฟิร์ตจากเวียนนาไปแฟรงก์เฟิร์ตแล้วจากแฟรงก์เฟิร์ตค่อยไปซูริกสรุปฉันแค่13 ที่เลยค่ะทริปนี้งงเลยนะคะแค่12 ที่ใช่แต่แบบเปลี่ยนไฟก็เพิ่งเปลี่ยนไฟไปเลยแก้ปัญหาจริงๆแล้วเขาก็แบบมีคำแนะนำมาตลอดแหละว่าเวลาทรานสิตให้แบบคือเวลา1.5 ชั่วโมงอันนี้คือครึ่งชั่วโมงแต่ว่าคือเราไม่ได้เป็นคนจัดไงแต่ว่าสายการบินเป็นคนจัดเพราะฉะนั้นคอนเทนต์จ้าตกเครื่องแต่ว่าได้เปลี่ยนไฟก็คือไม่ได้จ่ายเงินเพิ่มได้เลยเพราะเขาแก้ปัญหาให้แล้วนั่นแหละฉันตกเครื่องแล้วค่ะปังมากก็คือวิ่งหน้าตั้งกันเลยตอนนี้ก็ตอนแรกเขาบอกรันที่แอร์แกบอกว่ารันฉันก็วิ่งสุดแรงเลยแล้วพอดู boarding time อีกตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงโอ้เหนื่อยฟรีนั่นแหละประสบการณ์วันหลังอย่าเสี่ยงนะคะแทนสิทธิ์มากกว่า1.5 ชั่วโมงอย่าหาทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวต้องวิ่งแล้วก็ต้องแก้ปัญหากันแต่ก็ไม่ได้แย่แค่แบบแพลนมันอาจจะเลื่อนแล้วก็กระเป๋าอาจจะอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่ก็ that's what it is ก็คือต้อง the show must go on ก็ไปเรื่อยๆนี่ก็คือนั่งรออยู่ขอสัมภาษณ์คุณแม่หน่อยค่ะเคยตกเครื่องไหมคะไม่เลย my first time ครั้งแรก it's first time in my life ถูกต้อง first time in everyone's life เลย so exciting I just ran เราจะพูดภาษาอังกฤษทำไมเหรอ I just ran from the airplane then and hope they will wait for us then finally โชว์สกิลภาษาอังกฤษหนึ่งถูกต้องวิ่งแล้วมาคือวิ่งนำไปเลยแพรกับป๊าฮิวแพรป๊าฮิวก็คือยังแต้มบัตรไม่เสร็จหนักมาคือวิ่งแล้วแต่ก็ตกอยู่ดีนะคะตกมาเลยเอาวิ่งมาทำตั๋วให้ก่อนไงใช่ครั้งแรกของทุกคนเลยนะคะไปขึ้นเครื่องกันเลยดีกว่าทุกคนนั่นคือเกตที่เราเพิ่งออกมา38แล้วเกตที่เราจะต้องบินจากแฟรงก์เฟิร์ตไปซูริก40ซึ่งอยู่ตรงนี้งงไหมตอนจากสวนภูมิมาเวียนนาต้องสแตมป์แต่พอจากเวียนนามาแฟรงก์เฟิร์ตไม่ต้องสแตมป์ยังไงสิงงนะงงไหมป๊างงไหมทำไมนู้นสแตมป์อันนี้ไม่สแตมป์อะไรงงนี่ถือว่าเราเข้ามาแล้วเนี่ยหรือว่าแบบเพราะอาจจะเพราะว่าแบบตอนนั้นเรามาจากเอเชียแล้วเราก็แบบมาที่นี่แล้วมันก็เลยต้องแต่พอแบบอยู่ในเชงเก้นปุ๊บมันไม่ต้องอันนี้ก็ไม่รู้ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะก็คืองงมากไม่ตกเครื่องแล้วนะคะได้ไปซูริกแน่ๆค่ะทุกคนไฟล์สุดท้ายจะถึงซูริกแล้วหลังจากที่เปลี่ยนมาหลายไฟล์วิ่งมาหลายที่ถึงแล้วค่ะเจอกันที่ซูริก
ในที่สุดตอนนี้เราก็ถึงซูริคหลังจากที่มีปัญหาตกเครื่องบินไปถึงแฟรงก์เฟิร์ตก็ในที่สุดก็ถึงซูริคแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากระเป๋าเราจะไปอยู่ที่ไหน หลังจากตามหาเกตตามหากระเป๋าต่อค่ะ คือปกติแล้วกระเป๋ามันจะมาพร้อมกับไฟล์บินเราใช่ปะแต่ทีเนี้ยก็เกิดปัญหาไงเพราะว่าไฟล์บินเราแบบไม่รู้อย่างว่าไฟล์บินเราอ่ะแบบเปลี่ยนไฟล์พอเปลี่ยนไฟล์ปุ๊บกระเป๋าเราอ่ะก็คิดว่าน่าจะไปอยู่บนเครื่องบินของลำที่มาจากเวียนนามาซูริคแต่ทีนี้ก็ต้องไปตามหาว่าชายน้องอยู่ไหนนะคะทุกอย่างดีเลยไปหมดไปเที่ยวก็น่าจะได้รถที่ไปเที่ยวไปแต่ไม่เป็นไรทุกคนมันก็เกิดขึ้นไปแล้วเนาะโอเคไปตามหากระเป๋ากันคือเมื่อกี้มาเดินเข้ามาบอกว่าได้กระเป๋าครบแล้วก็คือเราไม่ต้องไปหา information center นะคะได้ครบแล้วไม่มันตรงกลางมันเป็นน้ำมันแตกมากแบบคนห้องน้ำที่เนี่ยคือเก๋พูดมาก เกาคุยอะ ทางเข้าก็คือเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์อะแบบมันเปิดเองไม่ต้องไปจับไม่ต้องแบบสัมผัสอะไรแล้วตรงก๊อกอะก็คือแบบให้ดูตรงก๊อกใช่ป่ะมันข้างเนี่ยถ้าเอาไปข้างๆเนี่ยมันจะเป็นลมแต่ถ้าเป็นตรงกลางปุ๊บมันจะเป็นน้ำความพัฒนาเนาะแกไดสันว่ะเฮ้ยมาของเขายี่ห้อไดสันด้วยอ่ะนั่นนะคะคือกระเป๋าสรุปมันก็อยู่เบลที่มากับเราใช่ไหมฟ้าพร้อมกับตั๋วเครื่องบินเรา ใช่ใช่มากับเรา มากับเราไม่ได้มากับตอนที่นั่งตอนตั๋วของเวียนนามาถึงที่ซูริคไม่ได้มากับตั๋วนั้นจะมากับตั๋วของเราที่ย้ายไปแฟรงก์เฟิร์ตแล้วค่อยมาซูริคเมื่อกี้คือลองซื้อของด้วยเงินสดเนี่ยเขาบอกว่าซื้อไม่ได้แล้วนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเวอร์ชันเก่าใครที่ไม่ได้มาแบบสวิตเซอร์แลนด์ประมาณ 3-4 ปีนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะคะต้องมาเปลี่ยนแลกคืนยังแลกได้อยู่อันนี้คือกำลังนั่งแทรมไปที่ในเมืองไปเก็บของที่โรงแรมก่อนแล้วไปเที่ยวกันนั่งแทรมก่อนวันแรกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเอารถแล้วไปมิวนิกกัน